อร่อยไหมคะเลิฟเนาะพี่พาหมดไปแล้วค่ะสองอันแล้วพี่สายครับอร่อยเนาะพี่สายแอบเอาอ้วนลงก่อนนี่ไงไม่ได้เนี่ยเพราะว่าคุณแม่ต้องอุ้ม